โรงพยาบาลอำนาจเจริญร่วมกับสำนักงานตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองอำนาจเจริญได้จัดกิจกรรมการซ้อมแผนป้องกันและแก้ไขเหตุรุนแรงจากญาติผู้ป่วยทะเลาะวิวาทที่จุดบริการผู้ป่วยในโรงพยาบาลอำนาจเจริญประจำปี 2568 ณ หอผู้ป่วยจักษุโสต ศนสิกและศัลยกรรมอุบัติเหตุเพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านมีแนวทางการป้องกันและปฏิบัติตนในสถานการณ์ปัจจุบันได้ถูกต้องปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากโรงพยาบาลอำนาจเจริญ